หากท่านมีวินัยในชีวิตเหตุผลอะไรที่ท่านจะไม่ประสบความสำเร็จจริงไหมครับ Self Discipline The Secret of Life Mastery คอร์สเรียนที่จะทำให้ท่านได้ยกระดับวินัยของตัวเองสำหรับคลาสเรียนนี้ครับท่านจะได้ตั้งเป้าหมายจากค่านิยมของท่านจริงๆและที่สำคัญท่านจะได้ค้นพบคอมมูนิตี้ที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางในการประสบความสำเร็จสอบถามและลงทะเบียนได้ที่ Line @The Library หรือคลิกที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับและไว้เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระหากท่านใดที่ชอบศึกษาเรื่องตำราธุรกิจครับผมจะมีหนังสืออยู่2เล่มที่ต้องอ่านเล่มแรกคือ Good to Great ครับกับเล่มที่2คือ Build to Last ซึ่งมาจากผู้เขียนท่านเดียวกันคุณจิมคอลลินส์นะครับและเราจะมาพูดถึง Build to Last กันเราพูดถึง Good to Great บ่อยแล้วครับคัมภีร์สร้างองค์กรอมตะเริ่มครับแนวความคิดของหนังสือเล่มนี้ก็คือคุณจิมคอลลินส์กับทีมงานของเขาใช้เวลาประมาณ15ปีผมจำช่วงเวลาที่แน่นอนไม่ได้นะครับในการค้นหาว่าองค์กรที่เป็นอมตะในสหรัฐอเมริกาซึ่งจะมีอยู่หลักๆผมพูดชื่อผู้ฟังจะรู้จักเลยองค์กรเหล่านี้เขาทำอย่างไรเขามีแนวความคิดแบบไหนถึงสามารถทำให้องค์กรของเขาอยู่อย่างยั่งยืนแล้วมีอิทธิพลในระดับโลกนี่เป็นจุดแรกเรื่องของคำถามครับหากเทียบกับหนังสือ Good to Great หนังสือ Build to Last จะมีความเป็นปรัชญามากกว่าส่วนหนังสือ Good to Great จะมีความเป็นเฟรมเวิร์กเป็นทฤษฎีที่ทำเป็นขั้นเป็นตอนครับแล้วแต่เราชอบเลยเรามาดูถึงบริษัทที่ขึ้นชื่อว่าเป็นองค์กรอมตะกันบริษัทแรกครับ 3M บริษัท 3M ครับคุณผู้ฟังรู้ชื่อเต็มของเขาไหมครับผมก็เพิ่งรู้จากหนังสือเล่มนี้บริษัท 3M ที่เขาทำกระดาษโพสต์อิทที่เราเอาไปแปะๆกันชื่อเต็มของเขาก็คือ Minnesota Mining and Manufacturing ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดชื่อถูกหรือเปล่านะครับแต่ 3M จุดเริ่มต้นของเขามาจากอะไรรู้ไหมครับเขาเป็นบริษัทขุดเจาะเหมืองมาก่อนแล้วไม่ประสบความสำเร็จเลยมาทำสิ่งที่เรียกว่าการประดิษฐ์อุปกรณ์เครื่องเขียนอุปกรณ์ทั่วไป manufacturing นั่นเองจน 3M ประสบความสำเร็จซึ่งเขามีแนวความคิดบางอย่างเดี๋ยวเราจะได้มาไขความลับกันบริษัทต่อไปครับ American Express Boeing ทำอะไรครับผลิตเครื่องบิน Citicorp หรือ Citigroup Ford Motor Company GE General Electric Hewlett Packard คุณผู้ฟังเคยใช้คอมพิวเตอร์ยี่ห้อ HP ไหมครับชื่อเต็มเขาคืออะไรรู้ไหมครับ Hewlett Packard ครับนี่คือชื่อของเขาบริษัทต่อไปครับ IBM International Business Machine Johnson & Johnson Marriott เครือโรงแรมนั่นเองต่อไปครับบริษัท Merck Motorola Nordstrom Procter & Gamble Sony Walmart และ Walt Disney ครับนี่คือบริษัทที่ผ่านคุณทีเรียของการเป็น Visionary Company ชื่อในหนังสือเล่มนี้ครับจะเรียกว่า Visionary Company แต่เราจะเรียกกันว่าองค์กรอมตะนะครับซึ่งเกณฑ์การคัดเลือกบริษัทจะมีอยู่หลักๆดังนี้ครับ 1. บริษัทเหล่านั้นจะต้องมีวิสัยทัศน์และเป้าหมายระยะยาวที่ชัดเจนไม่ใช่ 10-20 ปีครับ50 ปีถึง100 ปีเลยถึงจะถือว่าเป็น long term คุณสมบัติที่ 2. มีผลงานที่โดดเด่นในอุตสาหกรรมโดดเด่นถึงขนาดที่ว่าเป็นบริษัทชั้นนำหากในยุคสมัยนี้หากเราพูดถึงเทคโนโลยีที่เราใช้ในชีวิตประจำวันโทรศัพท์ใครเป็นผู้นำอุตสาหกรรมครับก็อาจจะมี Samsung อาจจะมี Apple หรืออาจจะมีฝั่ง Xiaomi หัวเว่ยเข้ามาแล้วซึ่งแน่นอนว่าหากเราพูดถึงผู้นำจริงๆหลายท่านก็มักจะนึกถึง Apple นี่แหละครับคือความหมายของความว่าโดดเด่นในอุตสาหกรรมใครทีเดียที่ 3อายุขององค์กรจะต้องยาวนานมากกว่า50 ปีครับเพราะองค์กรที่จะอยู่มาได้50 ปีมันจะต้องมีการเปลี่ยนผ่านบุคลากรมีการเปลี่ยนผ่านผู้นำเจอวิกฤตเจอความสำเร็จมาไม่มีองค์กรไหนโชคดีถึง50 ปีแน่ๆใครที่เลียต่อไปครับความสามารถในการปรับตัวในสภาวะการเปลี่ยนแปลงของตลาดยกตัวอย่างเช่นผมเคยสร้างบริษัทที่ผลิตเครื่องคิดเลขแล้วเผอิญครับมีองค์กรบางองค์กรผลิตโทรศัพท์ที่มีเครื่องคิดเลขไว้ด้วย
คำถามต่อมาก็คือเครื่องคิดเลขของผมจะยังขายได้อยู่หรือไม่อาจจะได้แต่ส่วนแบ่งมันจะหายไปเยอะจริงไม่จริงครับหากองค์กรของผมปรับตัวไม่ได้ผมก็จะมุ่งมั่นอยู่กับเครื่องคิดเลขในขณะที่โลกาภิวัตน์เขาเอาเครื่องคิดเลขไปใส่ในโทรศัพท์แน่นอนสุดท้ายผมก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะผมไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหนึ่งในกรณีศึกษาที่โด่งดังที่สุดคือโกดักคุณผู้ฟังลองคิดตามผมครับในช่วงเวลานั้นโกดักเขาผลิตกล้องฟิล์มอะไรทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับฟิล์มในขณะที่ยุคนั้นเริ่มมีกล้องดิจิตอลเข้ามาคุณผู้ฟังลองคิดดูดีๆเราเข้าใจกันว่าโกดักปรับตัวช้าก็เลยแพ้ให้กับคู่แข่งที่ทำกล้องดิจิตอลแต่โกดักครับการที่เขาประสบความสำเร็จในการที่สร้างส่วนแบ่งตลาดในเรื่องของกล้องฟิล์มเขามีคนเยอะแน่นอนเขามีผู้นำเขามีบุคลากรเขามีวิสัยทัศน์แน่นอนคำถามคือเขาไม่เปลี่ยนแปลงจริงๆหรอครับเขาเห็นข่าวเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงเขาเห็นกล้องดิจิตอลบูมมาขนาดนั้นเราคิดว่าโกดักเขาไม่พยายามเปลี่ยนแปลงจริงๆหรอครับตรงนี้แหละครับน่าสนใจมากสิ่งนี้แหละครับที่เรียกว่าความสามารถในการปรับตัวและไครทีเรียสุดท้ายผลกระทบในระดับโลกและความสามารถในการเป็นต้นแบบสำหรับองค์กรอื่นองค์กรทั้ง17องค์กรที่เป็น Visionary Company ที่ผมพูดมานะครับขึ้นชื่อว่าเป็นต้นแบบในการดำเนินกิจการของหลายๆองค์กรถ้าความคิดสร้างสรรค์เราก็พูดถึง Walt Disney แต่ผมจะต้อง disclaimer ก่อนครับหนังสือเล่มนี้เนื่องจากตัวงานวิจัยนะครับถูกวิจัยอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 20 หรือถูกวิจัยในช่วงปีคศ 1994 ดังนั้นในยุคปัจจุบันที่คุณผู้ฟังกำลังฟังอยู่อาจจะมีหลายบริษัทเลยที่เป็น Vision Company แล้วแต่ไม่ได้ถูกเขียนลงไปในหนังสือเล่มนี้เพราะช่วงเวลามันห่างกันนั่นเองครับแต่ทีนี้คำถามที่น่าสนใจต่อมาทั้ง17องค์กรที่ผมบอกว่าเป็นองค์กรอมตะเขาใช้ปรัชญาหรือเขามีปรัชญาอะไรในการบริหารงานให้ประสบความสำเร็จตรงนี้แหละครับน่าสนใจมากถึงแม้คุณผู้ฟังอาจจะยังไม่ใช่ผู้ประกอบการยังไม่ใช่ CEO การที่ท่านรู้สิ่งนี้จะทำให้ท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มีคนที่เป็นคนที่มีกรอบความคิดก้าวหน้ามากๆครับดังนั้นผมแนะนำให้ท่านลองเรียนรู้ไปด้วยกันหรือถ้าคุณผู้ฟังยังต้องการไปต่ออยากจะเจาะลึกเรื่องธุรกิจผมแนะนำ Good to Great ครับซึ่งเราทำไว้ใน Premium Content เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นซีรีส์ที่ต้องดูครับหากท่านต้องการประกอบกิจการให้ประสบความสำเร็จเอาล่ะครับมาเริ่มแต่ละเฟสกันองค์กรที่เป็น Visionary Company หรือองค์กรอมตะเขามีปรัชญาสำคัญดังนี้ครับเฟสที่ 1 Clock Building not Time Telling ลองคิดตามผมนะครับสมมุติมีคนคนหนึ่งเวลาที่เขามองไปบนท้องฟ้าเขาดูดาวและเขาก็บอกได้เลยว่าช่วงเวลานี้เวลาเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่และสภาพอากาศที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นอย่างไรหากเขาตอบสิ่งเหล่านี้ได้เขาคงเป็นคนที่เก่งมากเลยถูกต้องไหมครับแต่ทีนี้อีกคนหนึ่งครับเขาอาจจะตอบได้เหมือนกันเลยแต่เขาสามารถผลิตเครื่องมือบางอย่างที่ทำให้คนสามารถดูแล้วก็บอกได้ว่าอ๋อตอนนี้เวลาเท่านี้อากาศเท่านี้คุณคิดว่าใครจะเป็นคนที่น่าเลื่อมใสมากกว่ากันครับคนที่สองใช่ไหมครับเพราะคนแรกคือ Time Teller แต่คนที่สองคือ Clock Builder องค์กรที่เป็นองค์กรอมตะหรือ Visionary Company ครับจะเป็น Clock Builder ไม่ใช่ Time Teller เขาไม่ใช่ผู้พยากรณ์อนาคตเขาไม่ใช่คนที่มี Great Idea แล้วก็บอกว่าโลกจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ครับเขาคือคนที่มีความฝันบางอย่างแล้วก็สร้างระบบขึ้นมาสร้างองค์กรขึ้นมาจนทำให้องค์กรนั้นยังอยู่ได้แม้เจ้าตัวหรือผู้นำจะไม่อยู่แล้วก็ตามนี่คือ Clock Builder ครับในขณะที่องค์กรธรรมดาแล้วกันครับขอตั้งชื่อว่าองค์กรธรรมดาเขามี Time Teller แต่เมื่อ Time Teller คนนั้นอาจจะต้องเสียชีวิตจะต้องลาออกจากวาระองค์กรก็ไปต่อไม่ได้เพราะองค์กรนั้นไม่ใช่ Clock Builder เป็นแค่ Time Teller Organization ดังนั้นจุดแรกเริ่มเลยก็คือ
คุณจะต้องเป็นผู้สร้างนาฬิกาครับหรือถ้าคุณเป็นผู้นำองค์กรจริงๆคุณจะต้องทำให้องค์กรของคุณเป็นผู้สร้างนาฬิกาไม่ใช่ผู้บอกเวลาเห็นไหมครับมันมีความเป็นปรัชญามากเลยแต่ส่วนที่สำคัญก็คือเราอาจจะคิดภาพว่าองค์กรที่ประสบความสำเร็จเขาจะต้องเริ่มต้นมาจากการมีไอเดียที่ยอดเยี่ยมมากๆแน่ๆแต่ความจริงคืออะไรรู้ไหมครับการรอให้ไอเดียดีๆเกิดมาก่อนแล้วค่อยลงมือทำนั่นคือไอเดียที่แย่ที่สุดและองค์กรอมตะไม่ได้ทำแบบนั้นครับองค์กรอมตะครับค่อยๆทำบางสิ่งบางอย่างที่ผู้นำองค์กรอาจจะหลงไหลเขาอาจจะไม่ได้มีไอเดียที่เจิดจรัสเขาอาจจะทำงานเล็กๆน้อยๆด้วยซ้ำไปยกตัวอย่างบริษัทซัมซุงครับเขามาจากการทำอาหารทะเลปลาตากแห้งเขาคงไม่ได้มีไอเดียที่อยากจะสร้างนวัตกรรมเปลี่ยนแปลงโลกด้วยเทคโนโลยีแรกเริ่มเขาไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นครับดังนั้นองค์กรอมตะจะไม่ได้รอไอเดียดีๆแต่จะลงมือทำแล้วเมื่อนั้นแหละครับไอเดียดีๆมันจะค่อยๆเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางกับประเด็นสำคัญที่2เราอาจจะคิดภาพว่าองค์กรอมตะองค์กรที่ประสบความสำเร็จจะต้องมีผู้นำที่เก่งกาจมีบุคลิกที่ดีมีคาลิสมาแต่ความจริงแล้วไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับจากงานวิจัยของคุณจิมสคอลลินนะครับก็ได้ค้นพบว่าองค์กรที่ประสบความสำเร็จเป็น Visionary Company ผู้นำก็ดูเป็นคนธรรมดาติดดินไม่ได้ทรงสง่าบารมีอะไรขนาดนั้นบางองค์กรอาจจะมีผู้นำที่สง่าบารมีจริงๆครับแต่คาลิสมาของผู้นำมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนั่นเองมันจึงเป็นข่าวดีสำหรับเราครับหากคุณอยากจะสร้าง Visionary Company คุณไม่จำเป็นจะต้องสง่าผ่าเผยขนาดนั้นแต่คุณคือจะต้องสร้างคล็อกคุณจะต้องเป็นคล็อกบิลดเออร์เท่านี้เลยครับเพื่อที่เราจะเข้าใจมากขึ้นเราก็จะต้องมาศึกษาจากกรณีตัวอย่างในแต่ละองค์กรบริษัทแรกที่เราจะพูดถึงครับ Hewlett Packard หรือ HP แนวทาง Clock Building ของเขานะครับ HP สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เรียกว่า The HP Way ซึ่งประกอบไปด้วยค่านิยมหลักเช่นความซื่อสัตย์การเคารพบุคลากรและการสร้างนวัตกรรมพวกเขาไม่ได้พึ่งพาผู้นำคนใดคนหนึ่งแต่สร้างระบบที่ให้พนักงานทุกคนมีอิสระในการคิดและพัฒนาในอีกบริบทของ Clock Builder ก็คือการสร้างระบบหากองค์กรยังยึดติดอยู่กับผู้นำคนเดียวองค์กรจะไม่ยั่งยืนนั่นเองซึ่งคุณผู้ฟังครับจากการที่เราศึกษาเรื่องของธุรกิจการวางระบบจำเป็นมากถึงแม้ว่าในช่วงแรกระบบอาจจะยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะผู้นำจะต้องทำทุกอย่างก่อนแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งผู้นำจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองสามารถปลีกวิเวกออกมาจากองค์กรได้ซึ่งนั่นหมายความว่าผู้นำก็จะต้องสร้างระบบซึ่งการสร้างระบบผมน่าจะเคยถ่ายทอดไว้ใน Good to Great แล้วครับในซีรีส์คอนเทนต์สามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับหลังจากฟังคลิปนี้จบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นของ HP ก็คือเขาสามารถเติบโตและรักษาความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมได้ยาวนานแม้ตั้งแต่ในช่วงผู้ก่อตั้งอย่างบิล ฮิวเลตและเดวิด แพคการ์ดก้าวลงจากตำแหน่งองค์กรก็ยังอยู่ได้เคสสตั๊ดดี้ที่2ครับหลายท่านน่าจะชอบองค์กรนี้ Walt Disney Company ครับ Walt Disney ถูกก่อตั้งขึ้นจากใครครับก็คุณ Walt Disney ตอนนี้คุณ Walt Disney อยู่บนโลกนี้ไหมครับไม่อยู่แล้วครับแต่องค์กรดิสนีย์ยังอยู่ไหมครับยังอยู่ถูกต้องไหมครับมี Disney Plus อยู่ในโทรศัพท์ของพวกเราด้วยคำถามก็คือเขาทำได้ยังไงคอนเซปต์เดิมครับ Clock Building Walt Disney ผู้นำและก็บุคลากรในยุคของเขาได้สร้างระบบจนมันสามารถดำเนินงานมาต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ Walt Disney จะเป็นผู้ก่อตั้งและมีบทบาทสำคัญในช่วงแรกครับแต่บริษัทก็ไม่ได้หยุดเติบโตหลังจากที่เขาเสียชีวิตเขาสร้างระบบที่ยั่งยืนเช่นการวางโครงสร้างทีมการลงทุนในเทคโนโลยีและการขยายธุรกิจไปยังดิสนีย์แลนด์สื่อและสินค้าและผมเชื่อครับว่าถ้าเราอยากจะวางระบบเราจะต้องรู้อะไรคิดอะไรเดี๋ยวคุณผู้ฟังฟังไปเรื่อยๆคุณจะเข้าใจครับ
และแน่นอนว่าดิสนีย์ก็ยังคงเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมบันเทิงมาหลายทศวรรษและผมเชื่อว่าจะอยู่ไปเป็นหลายศตวรรษด้วยบทเรียนสำคัญจากกรณีศึกษาเรื่องของ Clock Builder ก็คือการสร้างองค์กรที่ยั่งยืนต้องเริ่มจากการสร้างระบบที่ทุกคนในองค์กรนะครับสามารถมีส่วนร่วมได้หากระบบพึ่งพาผู้นำพึ่งพาการตัดสินใจของผู้นำอย่างเดียวเลยอันนั้นไม่เรียกธุรกิจอันนั้นเรียกว่าธุรกูนะครับกับอย่างที่สองคือองค์กรที่พึ่งพาคนเก่งเพียงคนเดียวจะอ่อนแอลงเมื่อบุคคลนั้นไม่อยู่ซึ่งเป็น common sense ที่เราเข้าใจกันได้บทเรียนที่3การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ชัดเจนและแข็งแกร่งจะช่วยให้บริษัทเติบโตต่อไปได้แม้สถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงครับเอาล่ะครับหากเราไม่เอาบริษัทธรรมดามาเปรียบเทียบกับบริษัทอมตะเราก็คงจะไม่ได้เห็นภาพดังนั้นเดี๋ยวจะมีกรณีศึกษาให้มากขึ้นครับหากเราเปรียบเทียบเรื่องของวิสัยทัศน์และค่านิยมระหว่างองค์กรอมตะและองค์กรธรรมดาผมจะเทียบบริษัทนี้ครับ Walt Disney และ Columbia Pictures Columbia Pictures ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเกิน 90% รู้จักชื่อนี้ดีแต่จริงๆแล้วทั้งสององค์กรนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงถึงแม้จะทำเรื่องของความบันเทิงเหมือนกัน Walt Disney ครับมีวิสัยทัศน์ชัดเจนมาตั้งแต่แรกเริ่มก็คือการสร้างความสุขและแรงบันดาลใจให้กับคนในทุกเพศทุกวัยวิสัยทัศน์นี้ถูกหล่อหลอมเป็น core value หรือค่านิยมองค์กรความคิดสร้างสรรค์คุณภาพที่ยอดเยี่ยมและการมอบประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมายด้วยวิสัยทัศน์นี้ครับทำให้ Walt Disney ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ในขณะที่บริษัทเปรียบเทียบครับ Columbia Pictures ถ้าให้ผมสรุปคร่าวๆนะครับแนวทางการดำเนินงานของ Columbia Pictures ก็คือทำสื่อทำความบันเทิงเพื่อผลกำไรซึ่งแน่นอนมันไม่ได้ผิดครับแต่ถึงอย่างไรก็ตาม Columbia Pictures ขาดวิสัยทัศน์และค่านิยมหลักบริษัทเน้นที่การทำกำไรจากภาพยนตร์โดยไม่ได้มีเป้าหมายหรือค่านิยมที่ชัดเจนจนท้ายที่สุด Columbia Pictures ก็ต้องถูกนำไปขายให้กับบริษัทญี่ปุ่นนี่คือกรณีศึกษาที่1กรณีศึกษาที่2ครับ Walt Disney สร้างระบบที่รองรับการเติบโตในระยะยาวเช่นเขาดูแล้วว่าหากต้องการขยายตลาดการอยู่แต่ในเรื่องของแอนิเมชันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เพราะการสร้างความสุขซึ่งเป็นวิสัยทัศน์มาตั้งแต่แรกเริ่มไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของสื่อเพียงเดียวเขาสามารถทำอะไรได้อีกครับสวนสนุกสินค้าที่จะมีตัวละครตัวการ์ตูนของ Walt Disney ไปแปะอยู่ตามแก้วตามสมุดเขาก็ได้ค่าลิขสิทธิ์จากตรงนั้นและที่สำคัญสมมุติถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนชอบFrozen ชอบตัวละครตัวนี้มากเลยแล้วถ้าผมเอา Frozen ไปติดไว้ในแก้วแล้วผมขึ้นราคาถ้าคุณชอบจริงๆคุณซื้อไหมครับคุณก็ซื้อดิสนีย์เห็นโอกาสตรงนี้ครับ1คุณได้ความสุขและ2องค์กรก็ได้ผลกำไรด้วยวินวินทั้งคู่เพราะวิสัยทัศน์ในการสร้างความสุขนั่นเองการพัฒนาทีมที่สร้างสรรค์และผลิตผลคือสิ่งที่มาจากวิสัยทัศน์ของ Walt Disney และก็ทีมของเขาในขณะที่ Columbia Pictures ครับพึ่งพาความสามารถของผู้บริหารหรือโปรดิวเซอร์ที่โดดเด่นเป็นรายบุคคลมากจนเกินไปทีนี้พอบุคคลสำคัญออกไปครับผลงานบริษัทก็ลดลงไม่มีระบบที่จะสร้างความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้เรามาดูเรื่องขององค์ประกอบที่3การมุ่งเน้นผลลัพธ์ในระยะยาวสิ่งนี้มีชื่อว่า Big Hairy Audacious Goal ครับหรือ BHAG ดิสนีย์ครับเขาตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เช่นการสร้างดิสนีย์แลนด์ลองคิดภาพตามผมครับคุณผู้ฟังมาทำงานกับ Walt Disney สักพักหนึ่งตอนแรกก็ทำแอนิเมชันแต่อยู่สักพักหนึ่งคุณ Walt Disney มาแล้วก็บอกว่าเราจะสร้างสวนสนุกที่ดีที่สุดในโลกนั่นคือดิสนีย์แลนด์ที่เราจะสร้างกันตั้งแต่วันนี้แทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรเพิ่มเลยมันยิ่งใหญ่ในตัวมันเองอยู่แล้วนี่แหละครับคือพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ในขณะที่ Columbia Pictures มักจะตั้งเป้าหมายเป็นระยะสั้นและส่วนใหญ่จะอ้างอิงจากผลกำไรด้วยครับเขาจะเน้นการผลิตภาพยนตร์ที่ทำเงินในขณะนั้นมากกว่าการวางแผนหรือสร้างคุณค่าในระยะยาวมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดครับแต่เราก็เห็นแล้วว่าผลลัพธ์มันเป็นอย่างไร
เรามาดูไครทีเรียที่ 4 วัฒนธรรมองค์กรวอลต์ดิสนีย์สร้างวัฒนธรรมที่สนับสนุนความคิดสร้างสรรค์ทุกคนสามารถออกแนวความคิดได้ซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่องค์กรมันใหญ่อาจจะมีบางครั้งที่บางแนวความคิดไม่ได้ถูกนำไปใช้อย่างเช่นเรื่องของพิกซ่านะครับในขณะที่โคลัมเบียพิกเจอร์ครับไม่มีวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็งเลยการบริหารก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งเปลี่ยนผู้นำทีก็จะเกิดแก็ปผลงานก็ไม่ต่อเนื่องและสุดท้ายครับผลลัพธ์ในระยะยาวดิสนีย์ก็ยังคงเป็นผู้นำอุตสาหกรรมความบันเทิงอยู่จนถึงปัจจุบันอาจจะมีคู่แข่งมาบ้างเช่น Netflix Amazon Prime แต่เราก็จะยังรู้จัก Walt Disney อยู่ดีและในตอนนี้ครับ Columbia Pictures ถูกซื้อกิจการและกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Sony Pictures Entertainment และไม่สามารถสร้างเอกลักษณ์ที่แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนได้เลยบทเรียนสำคัญนี้ทำให้เราเห็นครับว่า Clock Builder กับ Time Teller ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นอย่างไรดิสนีย์สร้าง Clock Builder ก็คือสร้างองค์กรที่รันต่อไปได้ในขณะที่ Columbia Pictures พึ่งพาคนเก่งซึ่งคนเก่งนั้นจะทำได้เพียงแค่ Time Teller เขาไม่ได้สร้างระบบนั่นเองครับจบเรื่องของเฟสที่ 1ทีนี้เรามาดูเฟสที่ 2เป็นปรัชญาในการดำเนินงานขององค์กรอมตะ More than profits ผมถามคุณผู้ฟังก่อนละกันครับคุณผู้ฟังคิดว่าองค์กรอมตะมุ่งมั่นในเรื่องของปณิธานหรือผลกำไรมากกว่ากันครับผมเชื่อว่าส่วนใหญ่มีคำตอบและส่วนใหญ่จะตอบผิดผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ตอบผิดครับถามอีกรอบนะครับคุณคิดว่าองค์กรอมตะที่ประสบความสำเร็จเลือกอะไรระหว่างปณิธานกับผลกำไรเดี๋ยวผมเฉลยครับเรามาเริ่มที่กรณีศึกษาแรกครับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งครับในปี 1943 โรเบิร์ต วูด จอห์นสันผู้บริหาร J&J ได้เขียน Credo ซึ่งเป็นเอกสารที่กำหนดแนวทางในการดำเนินธุรกิจมีความหมายว่าเราจะต้องรับผิดชอบต่อผู้ป่วยแพทย์พยาบาลและลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์เราจะดูแลพนักงานในองค์กรเราจะเป็นพลเมืองที่ดีของชุมชนซึ่งเดี๋ยวผมจะแนบภาพ Credo ที่เป็นข้อความยาวๆไว้ให้นะครับ Credo นี้เปรียบเสมือน Core Ideology หรือค่านิยมองค์กรครับเราให้ความสำคัญกับสิ่งนี้สิ่งนี้และสิ่งนี้ซึ่งของจอห์นสันหรือ J&J จะมีความยาวมากเรื่องของการดำเนินธุรกิจคุณผู้ฟังคิดว่าธุรกิจเกิดมาทำไมครับทำกำไรแก้ปัญหาสร้างโอกาสสร้างคุณค่าคุณจะตอบว่าอะไรก็ได้ครับแต่ถ้าหากต้องตอบในแง่มุมขององค์กรที่เป็นองค์กรอมตะองค์กรเหล่านี้ครับมีเป้าหมายบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่าผลกำไรสิ่งนั้นมีชื่อว่า Core Ideology ครับพูดตามผมได้เลยครับ Core Ideology Core Ideology นะครับคือแนวทางหรือเป้าหมายสูงสุดขององค์กรนั้นซึ่งจะมีอยู่หลักๆไม่กี่ส่วนครับส่วนแรกคือ Goal ส่วนที่2คือ Vision Mission ส่วนที่3คือ Core Value เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายขยายความเพิ่มตรงนี้นะครับซึ่ง Core Ideology ของบริษัทที่เป็น Visionary Company ถ้าคุณไปอ่านคุณจะเข้าใจเลยแล้วมันดูยิ่งใหญ่และมันจะไม่ได้มีแค่เรื่องของผลกำไรแน่นอนเพื่อที่เราจะเข้าใจสิ่งนี้มากขึ้นเรามาดูกรณีตัวอย่างครับในปี 1982 มีเหตุการณ์ใหญ่มากในแวดวงเภสัชมีผู้เสียชีวิตในชิคาโกหลังจากใช้ไทลินอลซึ่งมีสารไซยาไนด์ปนเปื้อนการตรวจสอบพบว่ามีคนตั้งใจเปิดบรรจุภัณฑ์และใส่สารพิษไซยาไนด์ลงไปและหนึ่งในผลิตภัณฑ์นั้นเป็นของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันครับคุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับตอนนั้นคุณเป็นผู้บริหารจอห์นสันแอนด์จอห์นสันคุณกระจายยาไปทั่วสหรัฐอเมริกาเลยแล้วอยู่ดีๆมีคนมาบอกว่ายาของคุณที่คุณรักที่คุณอุตส่าห์ทำการ R&D วิจัยมามีใครก็ไม่รู้เอาไซยาไนด์ใส่ลงไปในพื้นที่ชิคาโกย้ำอีกรอบนะครับมีคนใส่ยาพิษลงไปในยาของคุณในพื้นที่ชิคาโกคุณผู้ฟังจะตัดสินใจทำอย่างไรครับเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้
อืมก็เรียกยาคืนมาจากเขตพื้นที่นั้นหรือก็ประกาศว่าทุกคนห้ามใช้ยาและเรามาดูกันว่าการตอบสนองของ J&J ทำอย่างไรครับณช่วงเวลานั้นครับทางผู้บริหารระดับสูงของ J&J ก็เรียกประชุมเลยแล้วก็มาคุยกันว่าเราจะทำอย่างไรซึ่งช่วงเวลานั้นมันตึงเครียดมากครับยาของคุณส่งไปทั่วสหรัฐอเมริกาแล้วเรื่องนี้มันมีผลถึงความเป็นความตายแต่ด้วยการที่ผู้บริหารครับรู้ถึงครีโดหรือรู้ถึงปณิธานที่คุณจอห์นสันได้เขียนเอาไว้สิ่งที่พวกเขาทำก็คือแทนที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบหรือปกป้องผลกำไรบริษัทตัดสินใจถอนยาไทลินอลทั้งหมดออกจากตลาดคือเรียกกลับคืนมาทุกกระปุกครับซึ่งแน่นอนว่าการตัดสินใจนี้ทำให้บริษัทสูญเสียเงินมหาศาลหากเทียบกันนะครับหากเป็นบริษัททั่วไปก็อาจจะเรียกยามาจากพื้นที่ชิคาโกแทนเสียเงินนิดหน่อยหรือบางทีการที่คุณโดนฟ้องอาจจะถูกกว่าการที่คุณเรียกยากลับคืนมาทั้งประเทศทำไม J&J ถึงตัดสินใจทำแบบนี้ครับเพราะเขามี core ideology ที่ชัดเจนมาตั้งแต่แรกแล้วและผมเชื่อว่าการกระทำแบบนี้ทำให้ประชาชนเลื่อมใสในบริษัท J&J มากยิ่งขึ้นด้วยการตอบสนองที่โปร่งใสและมีจริยธรรมนี้เองมันเลยช่วยเสริมสร้างความไว้วางใจในแบรนด์ J&J ในระยะยาวหลังจากนั้นครับบริษัทก็สามารถฟื้นตัวจากวิกฤตได้อย่างรวดเร็วและ Tylenol ของ J&J ก็กลายมาเป็นผู้นำตลาดอีกครั้งหนึ่ง More than profit ครับทีนี้เรามาลองคิดถึงอีกบริบทหนึ่งหาก J&J ครับไม่ทำอะไรเลยก็มันไม่ใช่เรื่องของผมมันเป็นยาของผมมีใครก็ไม่รู้เอายามาใส่เป็นความรับผิดชอบของพวกคุณคุณคิดว่า J&J จะยังรอดมาถึงทุกวันนี้ไหมครับเครดิตอาจจะลดลงไปมหาศาลเลยถูกต้องไหมครับนี่แหละครับคือการมี core ideology ต่อไปเรามาดูบริษัทคู่แข่งแล้วกันครับบริษัทนี้มีชื่อว่า Bristol Myers Squibb หรือ BMS BMS ครับเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์เหมือนกันเลยพวกเขามุ่งเน้นไปที่การพัฒนายาใหม่และการเติบโตทางการเงินเสียเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้มีครีโดที่ชัดเจนไม่ได้มี core value ที่ชัดเจนแบบ Johnson Johnson พวกเขาไม่ได้แสดงออกถึงค่านิยมองค์กรที่ชัดเจนและไม่ได้มีแก่นหลักวัฒนธรรมองค์กรของ BMS มุ่งเน้นการพัฒนาเชิงนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์แต่ขาดการสร้างเอกลักษณ์หรือค่านิยมที่ผูกพันกับชุมชนและผมเชื่อครับที่ผมพูดว่า Bristol Myers Squibb คุณแทบไม่รู้จักบริษัทนี้เลยจริงไม่จริงเพราะอะไรครับเพราะแนวทางการดำเนินองค์กรของพวกเขาวิสัยทัศน์มันแตกต่างกันค่านิยมมันแตกต่างกัน core ideology มันแตกต่างกันทีนี้คุณผู้ฟังก็ยิ่งสงสัยมากขึ้นไปอีกแล้ว core ideology หากเราเป็นผู้นำองค์กรต้องการสร้างองค์กรอมตะหา core ideology อย่างไรผมแถมให้แล้วกันครับคำว่า core ideology นะครับการบริหารองค์กรคุณจะเจอความเปลี่ยนแปลงคุณเจอการเปลี่ยนแปลงคุณเจอปัญหาแน่ๆแต่ถ้าคุณมี core ideology ที่ชัดทุกอย่างจะง่ายขึ้นมหาศาลไม่ใช่เพียงแค่ตัวคุณแต่คนที่เป็นผู้ตามคุณก็จะดำเนินงานได้ง่ายมากขึ้น core ideology นะครับหากต้องสรุปออกมาคิดเร็วๆคุณจะสรุปออกมาได้อยู่ประมาณ5ส่วนแรกคือ goal ครับ goal นี้มีความหมายว่าตัวคุณอยากได้อะไรหากคุณผู้ฟังสร้างองค์กรมาหนึ่งองค์กรคุณอยากได้อะไรครับเมื่อองค์กรนั้นประสบความสำเร็จคุณจะอยากสร้างองค์กรเพื่อที่จะมีเงินแล้วก็นอนอยู่บ้านสบายก็ได้นะครับถ้าคุณแน่ใจว่านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเพราะถ้าองค์กรสำเร็จแล้วและคุณได้นอนอยู่บ้านจริงๆแล้วเกิดคุณมารู้ทีหลังว่าชีวิตแบบนี้มันน่าเบื่อทรมานมากแสดงว่าคุณกลัดกระดุมผิดเม็ดมาตอนแรกแล้วครับหรือถ้าคุณอยากจะได้สร้างโอกาสบางอย่างได้รับอะไรบางอย่างคุณอยากได้อะไรครับนั่นแหละครับคือโกของคุณอันที่สองคือวิชั่นวิสัยทัศน์หากคุณสร้างองค์กรมาคุณอยากให้องค์กรนั้นเป็นอย่างไร
คุณอยากให้ผู้คนมองว่าองค์กรของคุณเป็นใครครับ Who do you want to be นั่นเองยกตัวอย่างของวอลต์ดิสนีย์ครับอยากจะเป็นตัวแทนของการสร้างความสุขให้กับผู้คนดูยิ่งใหญ่อย่างองค์กรของเอาเรื่องของ Marriott แล้วกันครับ Marriott เครือโรงแรมอยากจะเป็นสถานที่ที่ทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยอบอุ่นแม้เขาจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตัวเองเพราะ Marriott ครับผู้ก่อตั้งมีปณิธานที่ว่าเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศไปต่างเมืองเราก็จะไม่ค่อยรู้จักใครแต่จะเป็นอย่างไรหากโรงแรมของเราสามารถทำให้ลูกค้าที่เข้าพักรู้สึกว่าเขามีเพื่อนเขามีสังคมแม้เขาจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองก็ตามมันจะเป็นอย่างไรนะหากโรงแรมของเราทำได้แบบนั้นนั่นแหละครับคือวิสัยทัศน์ของพวกเขาของ Marriott นี่คือส่วนที่2คุณอยากเป็นใครครับคุณอยากให้องค์กรของคุณเป็นอย่างไรด้วยครับและทีนี้ส่วนที่3ของ Core Ideology ครับ Mission พันธกิจคุณจะทำอะไรองค์กรของคุณต้องทำอะไรครับเพื่อที่จะทำให้วิชั่นเป็นจริงและคำแนะนำเรื่องของ Mission ครับมันควรจะยาวนิดหน่อยเพราะคุณอาจจะอยู่ไม่นานเท่าองค์กรและแน่นอนจะมีผู้นำรุ่นต่อไปมาอยู่หลังจากคุณหากคุณตั้งมิชชั่นไม่กระจ่างองค์กรของคุณจะเป๋ได้ง่ายนั่นเองซึ่งตรงนี้ถ้าให้อธิบายมันยาวมากครับแต่ผมให้วิธีการในเรื่องของ Good to Great Shortcut Executive ไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับและทีนี้ส่วนสุดท้ายคือ Core Values องค์กรของคุณให้ความสำคัญกับอะไรควรมีประมาณ 3-5 อย่างยกตัวอย่างของThe Library Learn แล้วกันครับง่ายดีอย่างองค์กร The Library Learn หรือองค์กรของพวกเราในตอนนี้นะครับจะมี core value สำคัญอยู่4อย่างแรกคือเรื่องของ learning brings freedom การให้คุณค่ากับการเรียนรู้การศึกษาและการพัฒนาตัวเองเพราะสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการนี่จึงเป็น first priority ในเรื่องของ core value core value ตัวที่2คือ discipline people ครับเรามุ่งมั่นในการทำให้คนที่มาร่วมงานกับเราประสบความสำเร็จมากขึ้นมีวินัยมากขึ้นมีภาวะผู้นำมากขึ้นนี่คือ discipline people บุคลากรที่เข้ามาในองค์กรครับพอ HR มาอ่านว่าองค์กรตั้ง core value แบบนี้เวลาคัดเลือกบุคลากรมาก็รู้เลยว่าจะต้องฝึกอะไรให้เขาฝึกให้เขามี self control ฝึกให้เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเชิงรุกหรือ proactive ฝึกสอนให้พวกเขาเผชิญหน้ากับความจริงและฝึกสอนให้พวกเขารู้จักบาลานซ์ชีวิตทั้งสุขภาพความคิดการทำงานเมื่อเขาสามารถดำรงซึ่ง4องค์ประกอบนี้ได้เขาก็จะกลายเป็น disciplined people เห็นไหมครับ HR ของผมสามารถเข้าใจได้โดยที่ผมไม่ต้องไปบอกเพราะ core value มันชัดมาตั้งแต่แรกแล้ว core value ตัวที่3ครับคือเรื่องของ value first profit last คุณค่าต้องมาก่อนผลกำไรผลกำไรเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราสร้างคุณค่าให้กับบางสิ่งบางอย่างอันนี้คือ core value ตัวที่3และ core value ตัวที่4คือ morality ครับองค์กร The Library Learn จะต้องเป็นผู้นำในเรื่องขององค์กรที่มีมาตรฐานและดำเนินงานอย่างมีคุณธรรมต่อคู่ค้าลูกค้าผู้ร่วมงานและสังคมและทุกๆครั้งเวลาเราทำการหารือแผนธุรกิจเราก็จะแจกจ่ายกระดาษนี้ให้อ่านกันนี่แหละครับเรากำลังสร้าง clock building กำลังสร้างนาฬิกาที่ทุกคนสามารถเข้าใจได้ว่านาฬิกานี้ทำงานยังไงผมไม่ใช่ time teller และมันมีความหมายว่าอะไรรู้ไหมครับคุณเองก็ทำได้ครับเอาละครับนี่คือเฟสที่2ที่เราศึกษากันทีนี้เฟสสุดท้ายถ้าหากให้ผมตอบสั้นๆเลยนะครับหากองค์กรอมตะเขาเป็นอมตะได้เขาทำได้อย่างไรและถ้าต้องเลือกบทเรียนเดียวจากหนังสือเล่มนี้เฟสนี้คือคำตอบนั้นผมอยากให้คุณดูภาพนี้ครับมันคือภาพหยินกับหยาง
หยางคือสีขาวหยางถูกเขียนเอาไว้ว่า preserve the core ส่วนหยินคือสีดำ stimulates progress สิ่งที่สำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้คือภาพนี้ครับองค์กรอมตะเขามี core ideology มาชัดเจนแล้วและถึงอย่างไรก็ตามไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปขนาดไหนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะรักษาคอของเขาเอาไว้หรือ core ideology แต่ในขณะเดียวกันเขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงกระบวนการเพียงแค่ว่ากระบวนการนั้นจะต้องสอดคล้องกับ core ideology ของเขายกตัวอย่างครับยังจำบริษัทเครื่องคิดเลขที่ผมพูดไว้ในตอนแรกได้ไหมครับหากผมรู้แล้วว่าจริงๆบริษัทของผมไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำเครื่องคิดเลขแต่ต้องการที่จะทำให้ผู้คนมีชีวิตที่สะดวกสบายมากขึ้นในการคิดคำนวณตัวเลขทีนี้ถ้าเครื่องคิดเลขมันตกยุคเขาเรียกว่าอะไรนะครับไอตัวลูกคิดมันตกยุคผมก็อาจจะไปทำอย่างอื่นที่มันตอบโจทย์มากกว่าได้ขอแค่ทำให้คนมีความสะดวกสบายในการคิดเลขมากขึ้นผมอาจจะทำแอปทำโปรแกรมบางอย่างที่ไปอยู่ในโทรศัพท์ก็ได้เพียงแค่คนคิดเลขสะดวกมากขึ้นนี่แหละครับคือการที่ผม preserve the core แต่ก็ stimulate progress หรือ flexibility ในการลงมือทำองค์กรที่เป็นอมตะจะเป็นแบบนี้ครับดังนั้นส่วนที่สำคัญของคุณผู้ฟังที่อธิบายได้เลยครับถ้า core ideology ของคุณชัดเป้าหมายของคุณชัดการกระทำต่อจากนั้นมันจะชัดตามและไม่ว่าคุณจะกระทำอะไรก็ตามคุณจะต้องพร้อมเปลี่ยนแปลงและพร้อมยืดหยุ่นแต่ไม่ว่าจะยืดหยุ่นขนาดไหนก็อย่าละทิ้ง core ideology เด็ดขาดมิฉะนั้นองค์กรของคุณก็จะเดินถอยหลังนั่นเองคุณก็จะกลายเป็นเพียงแค่ time teller ไม่ใช่ clock builder นี่แหละครับคือส่วนที่สำคัญที่สุดของหนังสือ Build to Last และเชื่อว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังสร้างองค์กรมีความฝันอยากเป็นผู้ประกอบการหรือบางท่านอาจกำลังเป็น first jobber หรือเป็นผู้จัดการเชื่อเลยครับวันหนึ่งคุณจะได้เอาความรู้นี้ไปใช้ในวันใดวันหนึ่งและทั้งหมดในเรื่องของ Build to Last เรื่องของ Good to Great ผมเชื่อว่าคุณจะเข้าใจได้แบบ deep คุณจะได้ลงมือทำจริงๆในซีรีส์คอนเทนต์ของ Premium Content นะครับเดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างคุณจะสมัครเดือนเดียวแล้วดูคอนเทนต์นี้ก็ได้ครับแต่ผมเชื่อครับคุณจะมองเห็นวิสัยทัศน์บางอย่างในตัวคุณเองได้ไกลกว่าเดิมมหาศาลทีนี้เฉลยคำตอบครับที่ผมถามเอาไว้ว่าสุดท้ายแล้วองค์กรอมตะเขาให้ความสำคัญกับอะไรระหว่างผลกำไรและปณิธานคำตอบนะครับเขาให้ความสำคัญกับทั้งคู่แหละครับคุณไม่จำเป็นจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับคุณเลือกได้ทั้งสองอย่างครับจบครับในเรื่องของ Build to Last และผมเชื่อว่าผมยังสรุปมาไม่ถึง 50% ของหนังสือเล่มนี้เลยนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำไว้ให้ทางเมมเบอร์แล้วกันนะครับเพราะอันนี้เป็นส่วนพื้นฐานเหตุผลที่ทำไมพวกเราถึงอยากเอาคอนเทนต์ที่มันดีฟไปไว้ในส่วนของ Membership ซึ่งคุณต้องเสียตังค์เพราะถ้าคุณไม่ลงทุนกับความรู้คุณจะเรียนรู้แบบขอไปทีแต่ถ้าคุณลงทุนกับความรู้นั้นคุณจะตั้งใจเรียนมากๆคุณจะจดจำเนื้อหาได้มากเพราะคุณลงทุนไปแล้วนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราเอาคอนเทนต์ที่เป็นซีรีส์แบบ full option ไปไว้ในส่วนของ Premium Content เพื่อที่คุณจะได้ลงทุนกับความรู้และลงทุนกับตัวคุณเองครับและนี่ก็คือบทเรียนที่เรามาเรียนรู้กันของ Build to Last นะครับสำหรับวันนี้เป็นเกียรติมากที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ